สวัสดีครับ What is this นี้คืออะไรในวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมารู้จักกับสัตว์ประหลาดยักษ์ใหญ่ในตำนานที่แรกเริ่มเดิมทีแล้วถือกำเนิดมาจากหินและดินเหนียวมีรูปร่างหน้าตาโดยรวมเหมือนมนุษย์ทั่วไปซึ่งผมมั่นใจว่าเพื่อนๆต้องเคยเห็นมันผ่านตากันมาบ้างแล้วในสื่อใดสื่อหนึ่งเช่นนิยายภาพยนตร์ซีรีส์การ์ตูนหรือวิดีโอเกมแต่ร่างกายของมันอาจจะทำจากวัสดุอื่นๆก็ได้เช่นเหล็กน้ำแข็งไม้หินลาวาและอาจมีร่างกายขนาดเพียงเท่าๆกับคนทั่วไปอย่างเราๆเท่านั้นว่าแต่เพื่อนๆพอทราบเรื่องราวดั้งเดิมหรือประวัติที่มาที่ไปของมันกันไหมครับถ้าทราบก็รบกวนช่วยคอมเมนต์มาเล่าสู่กันฟังหน่อยนะครับผมจะขอบคุณมากๆเลยที่สำคัญอย่าลืมบอกด้วยนะครับว่ามันมีชื่อว่าอะไรมาถึงตรงนี้ถ้าเพื่อนๆยังไม่อยากฟังเฉลยหรืออยากจะลองไปเดาดูเองก่อนก็ขอให้หยุดคลิปไว้ตรงนี้ได้เลยนะครับหรือจะปิดคลิปไปก่อนก็ได้เอาไว้คิดออกแล้วค่อยกลับมาดูกันต่อเอาล่ะทีนี้ผมจะเฉลยแล้วนะครับชื่อของมันก็คือโกเลมนั่นเองตามตำนานของชาวยิวกล่าวว่ามันมีรูปร่างเหมือนคนแต่ถูกสร้างขึ้นมาจากหินและดินเหนียวโดยแรบไบหรือนักบวชในศาสนายูดาห์แล้วเขียนคำว่าอิเมตที่แปลว่าความจริงในภาษาฮิบรูลงบนหน้าผากหรือหน้าอกหรือเขียนใส่กระดาษแล้วยัดลงในปากหรือทำเป็นป้ายแขวนคอของมันไว้พร้อมกับร่ายเวทมนต์เป่าคาถาเสกให้มันมีชีวิตขึ้นมาเพื่อเป็นทาสรับใช้ซึ่งมันจะเชื่อฟังและทำตามคำสั่งของเจ้านายอย่างซื่อสัตย์และเคร่งครัดคิดการใดๆเองไม่ได้เลยดังนั้นผู้ที่ใช้มันจึงต้องมีทักษะพิเศษในการควบคุมสั่งงานมิฉะนั้นแล้วมันก็อาจจะทำอะไรแปลกๆแล้วเกิดปัญหาตามมาได้ถ้าจะว่าไปแล้วก็อารมณ์ประมาณหุ่นพยนต์แถวบ้านเรานั่นแหละครับโกเลมได้ถูกกล่าวถึงครั้งแรกในช่วงคริสตศตวรรษที่ 4 ในคัมภีร์ทัลมุดฉบับบาบิโลเนียว่าในยุคแรกก่อนที่พระเจ้าจะสร้างอดัมขึ้นมานั้นผู้ที่ใกล้ชิดกับพระเจ้าได้สร้างโกเลมหลายตนขึ้นมาจากโคลนแต่ก็ยังไม่นับว่าเป็นมนุษย์อยู่ดีเพราะพวกมันพูดไม่ได้ต่อมาในยุคกลางคำว่าโกเลมก็ได้ปรากฏขึ้นอีกครั้งในเพลงสวดสดุดีพระเจ้าโดยมีความหมายว่าวัตถุใดก็ตามที่ไม่มีรูปพรรณสันฐานที่แน่นอนและยังมีงานเขียนเกี่ยวกับเวทมนต์ของชาวยิวส่วนหนึ่งในช่วงปลายศตวรรษที่ 12 ต่อต้นศตวรรษที่ 13 ที่กล่าวถึงวิธีการสร้างและการทำให้โกเลมเคลื่อนไหวได้จนในยุคต่อๆมาตำนานของโกเลมก็ถูกต่อยอดไปตามจินตนาการของผู้คนเช่นเป็นปีศาจชั่วร้ายที่อาศัยอยู่ปะปนกับผู้คนอย่างเราๆหรือสามารถถูกสร้างขึ้นจากวัสดุอื่นๆได้อีกด้วยโดยโกเลมที่มีชื่อเสียงที่สุดนั้นก็คือโกเลมแห่งปรากตามตำนานกล่าวว่าในช่วงปลายศตวรรษที่ 16 ยูดาโลอีเบนเบซาเซลถ้าผมอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับหรือที่รู้จักกันในชื่อมาฮาราลหัวหน้าแรบไบแห่งกรุงปรากได้สร้างมันขึ้นมาจากดินเหนียวริมแม่น้ำวอลตาวาเพื่อปกป้องชาวยิวที่อาศัยอยู่ในกรุงปรากจากจักรพรรดิรูดอล์ฟที่ 2 แห่งจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ซึ่งสุดท้ายแล้วจักรพรรดิรูดอล์ฟที่ 2 ก็ต้องยอมทำสัญญาสงบศึกโดยสัญญาว่าจะไม่มาข่มเหงรังแกเข็นฆ่าชาวยิวในกรุงปรากอีกแลกกับการให้แรบไบนั้นยกเลิกการใช้งานโกเลมตนนี้บางคนก็เลยยกย่องให้โกเลมเป็นยักษ์ใหญ่ผู้พิทักษ์ของชาวยิวซึ่งก็ลือกันว่าร่างกายของโกเลมตนนี้ก็ยังคงถูกเก็บรักษาเอาไว้ในห้องใต้หลังคาของโอโรนิลซินาโกกโบสถ์ของชาวยิวในกรุงปรากรอคอยผู้ที่สามารถประกอบพิธีกรรมได้อย่างถูกต้องมาปลุกมันขึ้นอีกครั้งหนึ่งแม่แต่น่าเสียดายเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับเพราะเจ้าห้องใต้หลังคานี้ไม่ได้เปิดให้บุคคลทั่วไปเข้าชมสิครับแต่ยังไงซะโกเลมแห่งปรากก็โด่งดังถึงขนาดทำเป็นของที่ระลึกขายดูสิครับมุ้งมิ้งตะมุตะมิเลยทีเดียวนอกจากนั้นแล้วก็ยังมีเรื่องเล่าของโกเลมแห่งเชมว่ามีชายหลายคนได้สร้างโกเลมขึ้นมาเพื่อใช้งานแทนทาสแต่ด้วยเหตุใดไม่ทราบได้พวกเขาได้กำจัดโกเลมเหล่านั้นทิ้งเสียก็เลยไม่มีหลักฐานเหลือให้พิสูจน์กันอีกแล้วเอาอีกแล้วนะครับซึ่งวิธีการกำจัดโกเลมนั้นก็คือให้ลบตัว e ในคำว่า image ที่แปลว่าความจริงที่อยู่ในปากหรือบนหน้าผากหรือหน้าอก
หรือบนแผ่นป้ายคล้องคลอของมันออกให้เหลือเพียงคำว่า met ที่แปลว่าความตายจะเห็นได้ว่าโกเลมนั้นได้รับความนิยมและมีอิทธิพลในโลกตะวันตกไม่น้อยไม่ว่าจะเป็นงานศิลปะบทความงานเขียนวรรณกรรมนวนิยายภาพยนตร์ซีรีส์การ์ตูนเกมต่างๆที่มีตัวละครที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากโกเลมหรือแกนเรื่องที่นำเอาความหมายของโกเลมมาตีความในเชิงเสียดสีประชดประชันถ้าเอาที่เรารู้จักกันดีก็เช่นนิทานพื้นบ้านของชาวสลาฟเรื่องเคลบอยเกมคอมพิวเตอร์ Diablo Warcraft Minecraft หรือโปเกมอนและตัวละครคอร์กกับเดอะซิงของ Marvel เป็นต้นครับสุดท้ายก่อนจากกันในวันนี้ผมก็อยากขอกำลังใจจากเพื่อนๆในการเสาะหาตำนานและเรื่องราวต่างๆมาทำคลิปเล่าสู่กันฟังให้เพื่อนๆได้เพลิดเพลินและรู้จักพวกมันมากขึ้นกันอย่างนี้ต่อไปโดยการช่วยกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนสวัสดีครับ